สวัสดีครัสวัสดีคสวัสรับดีครับสวัสดีครัยินดีต้อนบรับเข้าสู่ช anel แฟนบอยมีพวกเธอเป็นใคร3 คนนี่ใครฉันเป็นขวัญอุสามณี อ๋อ อุ้ย นี่ตอนนี้เรารู้จักกันหรือยังน่าจะรู้จักกันแล้วป้า อ๋อถ้าเรียกว่าป้าแสดงว่ารู้จักแล้วต้องรู้จักกันมาสักพักแล้วด้วยนะ เออใช่รู้จักมา อ๋อสักพักแล้วถึงจะเรียกป้าเออเรียกขวัญโอเคได้เนาะอืมเอองั้นแสดงว่าไม่ได้อยู่ในโลกของขวัญนะเออในอยู่โลกจริงใช่แล้วไหนป้าลองเรียกอีกคนเสื้อแดงข้างล่างสิอีจุก โอเค ฉันเอิ้นขวัญวรัญญา ฉันปิดคลิปน่ะมีอยู่ไหมคะขวัญหนึ่งในหัวแต่ฉันไม่กล้าพูดออกมา ขวัญอะไรอ่ะไม่บอกเดี๋ยว ไหนบอกมาสิแล้วให้อีจุกไปตัดเอา หยุดค่ะเดี๋ยวหลุด เดี๋ยว ฉันอาจจะลืมตัดขึ้นมา เออ่ะอไปค่ะมา EP นี้ก่อนจะเข้า EP นี้ทุกคนก็คือเราก็จะต้องไปซื้อหยกกันก่อนเพราะว่าหยกมันมีอุ้ยพลังของมันโอ้แล้วหยกนี่มันอยู่ยในนิ้วนางข้างซ้ายเหรอป้า มันพลังแห่งอะไรนะพลังแห่งอะไรนะคความวามรักรักนะหรือไงพนะลังแห่งรักความผูกพันอ๋อใช่ไหมโอเคความผูอ๋อกพัน ไม่ที่ไม่ไม่มีพลังไม่รับความอะไรนะเห็นต่างค่ะพลังแห่งลับจบจบ อาเจารย์นิรันออดร์น่ะซึนเป็นงั้นแหละเออพวกฉันก็ซึนกันมาทั้งเกือบอีพีฉันมาดีดกันตอนช่วงสุดท้าย ตอนของแถมอะค่ะ เออนั่นแหละค่ะฉันหลงอยู่ในขวัญอยู่4 เบรกค่ะค่ะมันบอกตามตรงมันต้อเนาะงยอมรับว่าอีเออพีนี้มันไม่หวือหวาเอมันอมันมันมันแค่มันใช้เวลายืมันใช้ด เวลานานไปในมัน ส่วนตัวส่วนตัวคิดว่ามันใช้เวลาอยู่ในขวัญนานเกินอ่ะคือเขาพยายามจะเล่าคือส่วนตัวมองว่าที่ยืดเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เล่ายากนึกออกปะคือกว่าจะเข้าใจอ่ไอ้าไอ้คำว่าขวัญนี้จริงๆอ่ะอาจจะต้องแบบใช้เวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดมันก็ว่าแอบนานจริงๆแต่ใช่ใช่คือมันสามารถกระชับได้กว่านี้หน่อยไหมไม่รู้เหมือนกันเขาอืมอาจจะเล่นกับอะไรที่ชื่อนะจวงจื่อไหมที่เรื่องอืมผีเสื้อแล้วฝันสลับเป็นคนเป็นผีเสื้ออะไรเงี้ยวิ่งตามไปวิ่งตามมาขจะเอาวัญใครกันตีแน่อะไรเงี้ยเออจะคือตีความตรงนั้นออกมาหรือเปล่าแอบรู้สึกว่าในแต่ละพาร์ทอ่ะมันสามารถอืมทำให้เป็น fast forward อ่ะแล้วเร็วขึ้นอีกอ่ะมันอืจะทำให้เก็ตมมากกว่านี้เพราะมันเหมือนกับเห็นไหมล่ะไอฉากที่วิ่งจากอยู่ในป่าวิ่งขึ้นเขาวนลูปวิ่งขึ้นเขาวนอืมลูปเนี่ยมันสามารถมันสามารถกระชับได้อ่ะแล้วอืมอืมมันจะเก็ตจริงเร็วกว่านี้อันเนี้ยมันเหมือนเห็กับวนนด้วยแล้วก็ลากไปแล้วก็ลากไปแล้วก็ลากไปอ่ะเจอืมมัถ้ามันนก็เลยแอบเร็วกว่านี้เดี๋ยวมันจะมีแค่8 EPหรือเปล่าไม่เราไม่อยากเกี่ยวคือให้จบไวคือคือคือในมุมเจ๋งมองแค่ว่าหนึ่งคือการไอ้เล่าในเนี้ยมันอืมมันจะต้องทำให้เก็ตเร็วๆแล้วอืมใส่สตอืมอรี่ไปเยอะๆมันดีกว่าที่แบบวนลูปเหมือนฆ่าเวลาอืม อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะบอกไม่ได้คือเราว่าคือมันมากระชับตอนที่แบบเราเห็นว่านิรันดร์ไปติดในกระจกอ่ะอืเออมเอออันนั้นรู้สึกแบบนี่แหละมันคือเห็นป่ะว่าเราอ่ะเก็ตปมนิรันดร์ได้ตั้งแต่ก่อนเขาจะเล่าจนสิทธิ์จนสุดอีกนะวันนิรันดร์ต้องการถูกยอมรับหรือการได้เป็นหรือการเป็นอะไรบางอย่างอ่ะอืมคืออืคือเรามเก็ตเมสเสจตั้งนานแล้วอ่ะอืมไม่เอาจริอืมงๆนะอืมอืมเข้าใจอันนั้นนะคือเราคิดกันเองนะแต่จริงๆเอาจริงๆเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าปมจริงๆของนิรันดร์คืออะไรอืมว่าอยากเป็นเพราะไม่ได้เป็นเหรอเพราะว่ากุ้งไม่ยอมรับเหรอกุ้งปามาสหรืออะไรยังไงเอาจคือเราริงๆเนี่ยเรายังอืเชื่อมอยู่ในมุมหนึ่งว่าหลักๆคือกุ้งกุ้งยังเป็นสิ่งที่นิยังเป็นรันดร์คิดอยู่ตลอดเป็นคนเพราะว่า สำคัญที่ไม่ได้รับการ approve จากกุ้งแล้วก็เพราะสุดท้ายกุ้งก็หนีไปเพราะขวัญที่ตามพีทออกมาคือขวัญนิรันดร์ร่างเด็กอ่ะเอขวัญในอือ มนิรันดร์ในวันนั้นที่ยังที่กุ๊กบอกว่าไม่ได้เป็นไม่มีไม่ได้เป็นทางได้เป็นหรอกเออแล้วก็ไม่มีวันได้เป็นอย่างเงี้ยเออืมอคือเราไม่รู้นะว่าเขาจะไปเฉลยตอนหลังหรือเปล่าอีเรื่องนี้เรื่องที่กุ้งพูดแต่ว่าเป็นเพราะเหอืมตุผลอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเฉลอืมยคิดว่าแต่แต่ในอีพีนี้ก็มีมาย้ำมันประโยคนี้อีกในขวัญเห็นปะในโลกขออืมงขวัญ อืมอืมเรื่องนี้อีกแล้วก็มีผีเสื้อแล้วผีเสื้อตอนที่
ที่ที่ตอนที่เป็นเด็กอ่ะที่มากระอืมชากนางไปเอออ่ะเออเขาเออเปิดเสียงกุ้งถูกปะอืมถูอืกมเออดันเป็นเสียงก็คือกุ้งไงน่าจะเป็นกรุงนั่นแหละที่เป็นแบบแต่นี้ติดแต่อยู่ในใจนินางรันดร์ดันบอกว่านางฝันถึงผีเสื้อซึ่งผีเสื้อตัวนั้นคือตัวนางที่ในรถไฟฝันถึงจำได้ไหมอ่านางบอกว่านางเคยใช่ฝันเห็นผีแต่ในเสื้อ รถไฟอ่ะมันเป็นขวัญของพีทปะคือเราไม่รู้มันซ้อนไม่รู้ ทับกันยังไงไงเออเราไม่รู้ เราก็ไปคาดเดาเองเมื่อกี้พอเราเห็นว่านิรันดร์หายไปแล้วอยู่ๆพีทตอนนิรันดร์ตอนโตหายไปแล้วนิรันดร์ตอนเด็กกลับมาเราก็เลยอือืมมติ๊กต่างไปเองเอว่าเอ้ยอันนี้อคือขวัญของพีทเหรออะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าใช่ขวัญของพีทอะคิดมันมาเหมือนกันแค่ตอนที่นิรันดร์เริ่มสลายอันนั้นคือขวัญพีทอันนั้นคือภาพของขวัญที่พีทเดินทางไปเนาะที่นิรันดร์สลายค่อยๆสลายไปอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยฉันกำลังคิดถึงหนังที่เคยดูพวกแบบ Inception อะไรอืมแบบเนี้ยแล้วมันจะเข้าใจไปในแบบอ๋อเขาไปอยู่ในโลกที่มันเป็นโลกหนึ่งเลยอีกมิอืมติหนึ่งที่ทุกคนมันไปเจอกันแล้วก็คิดยังไงมันก็จะเห็นแบบอย่างนั้นของแต่ละอืคนมอะไรแบบคิดว่าน่าจะประมาณนั้นเหมือนกันคิดว่าน่าจะเล่ามันเรื่องคล้ายๆแบบนั้นมันต่างกันตรงที่อันเนี้ยมันเล่นกับไทม์ไลน์ด้วยอืมเห็นปะมันมีอืไทม์ไลน์ตอนมไม่รู้จักกันอืมอะไรอ่อย่างเงี้ยคือาถ้าเกิดว่าเอ้ยมันเข้ามาปุ๊บมันเป็นขวัญปุ๊บมันดันเล่นกับไทม์ไลน์คือตอนเราไม่รู้ว่าขวัญน่ะจริงๆมันมีแค่โลกเดียวหรือเปล่า แต่คืออือีตัวมที่กลืนกินน่ะมันเล่นกับความเขาเรียกอะไรนะความคิดของคนที่หลงเข้ามาในขวัญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือป้ามันเหมือนมันคล้ายๆกับความฝันเราวันลุงที่บางทีมันก็ไม่ได้ปฏิปต่ออะไรเลยมันจะไปนู่นไปนี่มันพอไปปุ๊บคอลลาจเนี่ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเออตุ๊ดอ่ตุ๊ดตุ๊ดเอาออ่าคือแล้วก็คือจเหมือนแบบริงๆมันก็ถ้าอยู่นานเกินไปก็อาจจะกลับมาไม่หลับไปเลยได้เหมือนอืมอะไรอย่างเงี้ยคืออืมก็คคือล้ายๆกับ เรา Inception นะถ้างั้นนะเราก็จะนึกถึงเอาง่ายๆถ้าเมนชั่นเรื่องฝันนะเอาง่ายๆดีกว่าถ้าช่วงจังหวะที่เราฝันเยอะอืมแล้วโอ้โหมันไม่ได้โอ้โหแล้วมามันก็ไม่ได้รัวรัวสมเหตุสรัวรัวมผลรัวรัวเออบางทีมันไม่ได้สมเหตุสมผลเลยนะคือฝันเรื่องนี้ไปออกเรื่องนั้นไปเจอคนนี้มาโผล่เออตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วอะไรแล้วมันมีความรู้สึกมันยาวนานมากด้วยนะเออ เออคือบางทีอ่ะถ้าเกิดในไทม์ไลน์ที่ความรู้สึกคือบางทีคือตื่นมาทำไมกูเหนื่อยขนาดนี้วะมันผ่านไปกี่อันอันเรื่องวะอันนั้นน่ะคือมันเป็นฝันไงลุงเข้าใจแต่อันเนี้ยคือนางเข้าไปในขวัญไงอืมเอมันไม่ได้เข้าไปในขวัญมันไม่ได้เกิดจากการฝันน่ะนึกออกป้าปะป้าเลยกำลังเปรียบเทียบไงว่าบางทีอ่ะคำว่าขวัญเนี่ยมันคือจิตใต้สำนึกของพีคของนิรันดร์หรือเปล่าที่แบบว่ามันจะดึงภาพไหนขึ้นมาก็ไม่รู้อะแล้วเดินทางไปตามภาพที่ดึงขึ้นมาอืก็ถูกมมันก็ถูกนะเหมือนเขาไปหลงเพราะว่าเหมือนไปวาร์ปติดอยู่ในโลกภายในของตัวเองอ่ะวาร์ปไปได้เป็นพีเรียดอืมแต่มันต้องเป็นโลกที่ไม่ได้ติดอยู่ภายในของตัวเองนะมันเป็นโลกที่ใช้แชร์ร่วมกันนะอ่าใช่มันเป็นโลกมันไม่ได้ลุงถึงบอกว่าลุงไม่เข้าใจว่าในขวัญนั้นนะมันเป็นโลกเดียวหรือมันเป็นโลกตามของใครของมันไงมันเป็นโลกน่าเดียวจะโลกเดียวที่จิตขอถ้างใครก็จะพาไปตามภาพของจิตนั้นเหรอปรุงแต่งถ้าไปเรามองตามจิตของเขาเหรอ ถ้าเรามองแล้วนึกถึงเรื่อง The Matrix ล่ะจะง่ายขึ้นไหมไม่ง่ายว่ามันเป็นโลยากกว่า กแบบ ยากยากเป็นโลกไปอีกไม่ต้องเอาหลายเรื่องมาผสมกันมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่าเห็นไหมล่ะบางทีอ่ะมันก็มีซีนที่เล่นกับชีวิตของนิรันดร์บางอืมซีนก็ไปเล่นกับของพีทอย่างเงี้ยพีก็เลยไม่รู้ไงว่าตกลงวันเนี้ยมันเป็นโลกแบบไหนอ่ะเห็นปะซีนที่นิรันดร์ไปเจอกุ้งอย่างเงี้ยอืมซึ่งในนั้นพีทไม่ได้อยู่ด้วยไงก็อืมเลยไม่คือรู้อะไรจังหวะที่มันเกิอย่างดอะไรโลกวิญขึ้นญาณเจกเดาอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นโปรเจคชันของแต่ละคนนี่แหละแต่อืมซีรีส์ดึงมาแต่ละมุมเฉยๆเพราะไม่งั้นมาเนี่ยมันเท่ากับว่าอย่างน้อยเราพอเข้าขวัญปุ๊บเราเห็นก่อนแน่ๆว่าพีชเจอใครอืมสัตว์สิ่งที่พีชอยากเจอคือใครไงคืออืมเพราะว่ามันเล่าอ่ะซีรีส์มันเอตัวซีอรีส์มันเล่าผ่านพีทไงเพราะพีทเป็นอืมคนเข้ามาถูกปะอืมอืมซึ่งจริงๆมันควรจะถ่ายทอดผ่านพีททั้งหมดเออนึกออกไหมแต่ดันมีของแต่มันดัของนมีนิรันดร์โผล่มันมีของนิมาด้วยรันดร์โผล่มาซึ่งมันซึ่งถ้าตรงนั้นมีเห็นพีทยืนอยู่ด้วยยังเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยว่าให้พีทเป็นคนไปเจอเหตุการณ์ที่อาจจะเรื่องของนิงั้นเอางี้รันดร์ที่ติดอยู่นู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย
ป้ามีวิธีแล้วที่ทำให้ลุงเข้าใจ คือ เดี๋ยวป้าจะไปบ เข้า อ ไป ก ในฝันเหรอ เดี๋ยวป้าจะไปบอกอะไรนะพี่คริสอะไรปัวนะหลีหลีปัวเหรอ ปัว รีบให้ปัว กระชากตัดขวัญลุงให้ลุงเข้าไปสัมผัสดูตัดไม่สำเร็จหรอกลุงมี2 ขวัญฮะ อยู่ตรงนี้อันหนึ่งกลาแล้วก็อยู่ตรงงหัว นี้อันหนึ่ง ก็เหรอ ก็ไปสักขวัญหนึ่งลุง ลุง แล้ ไม่ วลุงกลับมา ลุงไม่สามารถโดนตัดขวัญได้เพราะลุงมีมากกว่า 1อ๋อ ก็เหมือน เอ คนที่ อ มันมีหัวใจ2 ดวงเห็นไหมฆ่า เอ ไม่ อ ตาย เออ อ๋องั้นให้จุกไป ให้จุกไป ได้ แล้วก็ เดี๋ยวฉันลองไปหา ฉันจะลองไปหานิรันดร์กับพีทฉันจะไปดูว่าแหวนเนี่ยยังไง แล้วก็ไม่ต้องไปตามมันกลับมา ได้ ให้ ฉัน มันเข้าไปอยู่ในนั้นเลยใช่ปะ เออ ได้ฉันจะไปอยู่กับสกาย คุณจะไป เขาก เจ ลับ อ มาแล้ว เขาได้ไง ค่ะ ล่ะเขาออกมาจากขวัญแล้ว เข้ามาแล้วค่ะ แต่ส่งเจ ฉัน ไปอ จะ ยู่ ไป ใน รอ นั้น อยู่ แหละ ใน ค่ะ นั้น ไปถึงปุ๊บก็ไปเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อยู่ในนู้น อันนั้นคือเหมือนแบบเป็นโลกที่ฉันคิดไปเองในนั้น ใช่โอ้ถ้าไอ้จุกหลงว่าเป็นโลกของขวัญไอ้จุกไม่ออกมาหรอกมันฟุ้ง เอ แฮ อ ปปี้ มันคง โอ้ ไปเจอ จริ ผู้ ง ชายคนนั้นผู้ชายคนนี้เนาะอยู่ในนั้น มีเยอะ ถูก มากมาย อืม จริ เอง เอ อ อจริงแฮปปี้ฉันไปอยู่เอง ได้ ก็คืออีพีนี้มันก็เล่าเรื่องประมาณตรงเนี้ยก็คืออยู่ในเรื่องของขวัญนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยพอวันเนี้ยกลับมาแล้วมันก็แล้วทีมอเวนเจอร์อยู่กันพร้อมหน้ามันเหมือนกับแบบ เหมือนกำลัง พร้อม เล่าร บ เรื่อ แล้ ง ว เลย อ่ะ เนาะว่าเอาละ next EP เอาแล้วนะ9 คนนี้ เออ ฟอร์มทีมแล้ว เขาจะพร้อมรบกับอีฉี่หลงแล้วเนาะ อีก เอ รอบหนึ่ง อ นะ อืม อืม แต่อาจจะต้องตีกับหลีปัวก่อน ถูกต้องจัดการหลีปัวก่อนแน่ๆรอบนี้ อืม เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่จัดการหลีปัวมันก็มาขัดขวางอีกอยู่ดีอ่ะ อืม เพราะว่าสังเกตได้ว่าตอนที่เกือบจะผนึกขี่ลงได้แล้วอะ อืม ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ อืม ถู คื ก อ ไหม คิดว่าเอาอยู่กับฉีหลงเอาอยู่ เออ อืม แต่ว่าคนที่ที่ปลดปล่อยฉีหลงต่างหากที่แบบ จะต้องไปจัดการมันอีก คือ ก่อน ถ้า9 คนร่วมมือกันเนาะสามารถเอาฉีหลงลงได้ แต่ทีเนี้ยมัน ใช่ ดันมีหลีปัวมาเป็นคอย เอ ช่วย อ ไง เพราะฉะนั้น ถ้า ต้ ส อง มม จัด ติ การ ว่า หลีปัวก่อน รอบเนี้ยแล้วหลีปัวมันก็คงไม่ยอมปล่อยให้ทำง่ายๆเหมือนคราวที่แล้วแล้วอะเพราะมันรู้แล้วว่าอีแก๊งเนี้ยมันกำลังจะมาจ้องทำลา ผ ย นึ อก ยู่ ต้องเอาทันตแพทย์ไปจัดการ ใครวะ จัดการ ใช่ ทำฟันให้หลีปัว แรงมาก คือดูแล้วหลีปัวน่าจะกลัวทันตแพทย์ ฟอกฟันเลเซอร์ก่อนเลย หรือ คือ ไม่ ดู ก็ ทรงแล้ว ขู ไม่ ดแล้ หาว หม ติ อ ดวี ฟัน เนี มาย ร์ นานแล้ว ขูดแล้วติดวีเนียร์ซะ เมื่อฉันว่าเจ้าสำนักมาช่วยแน่เลยป้า เจ้าสำนักคือใคร เจ้าสำนักภูวิน อ๋อศิระ คุ มา ณ เห วิน ร เป็น อ เจ้าสำนักเหรอ ไม่รู้ อ่า ฉัน ไม่ เรี ไง ยกไป คือ ก่อน คือความรู้สึกว่าถ้าถึงตรงนั้นจริงๆ มันจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากอเวนเจอร์ใหญ่อะ อาจจะ มัน มา ไม่เหลือใครแล้วไง ไม่สิก็อย่างที่บอกไงก็คือสำนักนั่นแหละที่เขาตอนแรกเขาไม่ยอมรับไม่ยอมช่วยนั่นแหละเขายังมีผู้อาวุโสอีกต้องหลายคน ใช่หรืออาจจะเป็น9 คนจริง ๆ ก็ได้แบบ ที่เป็น ได้ ไม่ อู หรอก ที่เป็น อ๋อ อู แต่ลุงดันมองไปอีกทางหนึ่งว่าสำนักนั้นน่ะเขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเรื่องอันนี้พวกนี้ไง อืม อืม เขาเลย แต่ จะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้ไง ที่เขาบอ แต่ ก เนื่ อะ องจากมันเป็นเหยาไง เหยา นั่น ให แหละ ญ่ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ เห ไป ยา ก้าว ใหญ่ ไก่เรื่องของฟ้าดินไงที่เขาบอกอ่ะ อาจจะกลับใจหรือไม่ เพ ก็ ราะ อาจจะเป็น ตอน อู ที่ แบบชั้น ตอนที่ ยอดของ นิรันดร์ กรุง ตอนที่นิรันดร์ไปคุยไงจำได้ไหมไม่ให้มาช่วยอะนางบอกแล้วว่านางไม่มานางไม่ยุ่งกับเรื่องของฟ้าดินอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฟ้าดินอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นใช่ปะ อาจจะเป็น นี่ อู ไง ชั้น ก็ ยอดของกรุงที่หลบหลืบอยู่ในป่าทางใต้ ไม่ก็นี่ไงก็เป็นหน้าที่ของสกายไงก็ฟ้าก็จัดการซะเหลือแค่ดิน อะไรอยู่เหนือฟ้าอีกเหรอจุก เออ ไม่ ป้า ถู ชอบอะไร อุ้ย ฮะ อันนั้นมันก็จริง ถาม ฟ้าชอบอะไร ถาม นก็ ป้า จริง ก่อนว่าฟ้าชอบอะไร ฟ้าชอบฉัน อุ้ย ไม่ใช่ป้า ป้าชอบอะไร สกายชอบนานี้ อ่ะ มันจะพาเข้าไปสกายชอบนานี้ฟ้าคือสกายไงนานี้ก็คือแปลว่าอะไร แล้วไม่จริง เอ เหรอ อ ไม่รู้แต่เขาแค่มั่นกันนะวันเนี้ย อืม เธอฉันน่ะแอบตกใจตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่ร่างจะสลายอ่ะ ที่จับหัวเหรอ จับหัว คือเขาจะหอมหัวตลอดเวลา
ไม่ใช่ แล้วตอนนั้นน่ะ ซึ้งกำลังจะซึ้งแต่ฉันก็กำลังจะขำด้วยนะเพราะบอกว่า ฉันกำลังนั่งนึก หนูไว้ปิดหูเขาแล้วเขาจะได้ยินที่หนูพูด มือปิดหูอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ฉันกลัว ไม่ ฉั ฉั น น ก ก็ ลัวดึงลงมาจะตาย ฉันน่ะกลัวดึงลงมา ไม่แว็บแรกอะคือตกใจที่เขาจะนึกว่าเขาจะดึงมาเหมือนกัน แต่พอไปมามันถือปิดหูหมดเลยไงปิดหมดเลย เป็น ไม่ นิ ต รั อน น ดร์ก็บอ ที่ กว่ามึง เขา พูดอะไร พูดอยู่กำลังเคิม อ๋อ เคิมเคิมๆแต่พอจับหน้าปุ๊บ เนี่ย ไม่หร เห อก ยาเสาเหยาวายมันลงแรงอ่ะพวก เอ เราอ่ะ อ ปราบไม่ได้แล้วล่ะ แล้วยิ่งอีกของเนี่ยที่ตกมรดกตกทอดจากตระกูลน่ะเขาจะเอาไปเป็นของมั่นจริง ๆ คนจีนน่ะ ไม่แต่ฉันอยากเห็นนะอันนี้ต้องหามีใครแฟนช่องช่วยดูหน่อยนะไอตัวอักษรที่ขึ้นอยู่บนแหวนหยกอันนั้นนะมันคือตัวอะไร My ด้วยเหรอ Precious เหรอ มีตัวอัก ห ษ ยุ ร ด ด้วยเหรอ ค่ะ มีตัวอักษรขึ้นมาหนึ่งตัว มันไม่ใช่เป็นไอ้นี่เหรอเขาเรียกพลังเหรอ ไม่มัน ฉั จะ นข ขึ้น อ มั ย้ น อ เป็น น ไปดู ให้ มันเป็นตัวอักษรนาทีหนึ่ง เหรอตอนแรกอะลุงนึกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์พลัง เป ที่แบ ล่า บ ๆเป็นตัวอักษ นิ ร รั เล น ย ดร์บ จ้ะ อกว่าของมันจะมีพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็นึกว่ามันแวบขึ้นมา เป็นตัวอักษร ตัว นึ อั ก กษ ว่าร เขา อะ แค่ ไร ไปเช็คว่ามีพลังหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ยากจังเลยอะค่ะ เออ EP เกิด นี้ ตา ก็ไม่รู้ ดี จะพูด ค่ะ อะไรเนาะเพราะอย่างที่เราบอกแหละ มันไม่มีอะไรอ่ะ อ่า อืม ก็คือเล่า มัน เล่า ก็ เรื่ จะ อง มี ขวัญ ใช่ ก็คือ มัน เรา ก็จะมีซีนที่พีทเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย อ่า เออ อันนั้นก็ ก็ดี สง แต่ สาร คือแสด พีท ง เหมื ว่า อนกันเนาะ พีทเป็นคนที่ไม่ได้วนนานไงเห็นปะ อืม นาง กลับ รู้ว่า มา นางต้อ ซึ ง ม มาทำ ซาบ อะไร ซึมซาบความสุขแล้วก็ไปต่อมีสตินะว่าพีท อื เก่งนะ ม เนี่ย ไม่หลงนะ หรือเพราะว่านาง ไม่ เข้านางเขาเรียกอะไรนางเข้า ตั้ง มา หลั เอก งหมายถึง ตั้ ว่าง ห นา ลั ง ก เป็น ได้ คนตั้ง ตั้ ใจ งหลั เข้าก มานาง นา ตั้ ง งหลั ก็ ก เลย มา แบบ ไง นางก็รู้ ตั้ง ว่า มา นา เพื่ ง อ เข้า ช่วย มา อะ เพ ไร ราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็คือขอกลับไปแบบสัมผัสความสุขสักหน่อย แล้วก็ปฏิเสธไปอย่างเงี้ย ซึ่งพ่อแม่พีเขาก็ไม่ได้มาติดในเรื่องของขวัญไงคือเขาก็ไปตามอายุขัยของเขาถูกปะล่ะแสดงว่ามันก็คือ ใช่ ภาพ projection นั่นแหละ ภาพจินตนาการ เออ projection ขึ้นมา เพราะว่าตัวของพลอยแล้วตัวของน้องสาวก็ไม่ได้อยู่ในโลกนี้มันคือภาพ projection เพราะฉะนั้นอ่ะ อืม พีทอาจจะโปรเจกต์ภาพนิรันดร์โปรเจกต์ภาพพีทมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย อืม โอ้ยเจกมันเป็นตัวอักษรจีนอ่ะ ก็นี่ไง ก็ ก็ รู้ มัน แล้ เป็ วน ตัว นั่น อั แห ก ละ ษ ว่าร ตั นั่ วน แหละ อะไร แต่เราเจกอ่านไม่ออกไงก็มันเป็น อ่ะ ภา ไง ษาจี ก็ น เลยถึง ไง ถึงได้ถามไง อืมมัน ถ้าเดาอาจจะแบบแปลว่าครอบ แต่ ครัวอะไรอ ที่ ย่าง รั แต่ เงี้ย ว่า เหรอ รัก ไว้อ้ายเหรอ อ้าย เลยคำว่ารักไปแล้วเป็นครอบครัว อ๋อ ใครอ่านออกนะ ใครที่อ่านได้อ่ะช่วยมาบอกเราหน่อยว่ามันเขียนว่าอะไร ใครที่อ่านภาษาจีนออก แล้ว ช่วยมาตอบหน่อยว่าเขาเขียนคำว่ารักใช่ไหม หรือมัน เอ แปล ้ย เขาเรียกอะไรนะคำอ่านพร้อมคำแปลด้วยก็ได้อ่ะมา เออ เออ แต่ถ้าแปลแล้ อาจ ว จะ ไม่ แต่ถ้า ใช่ มันไม่ได้แปลว่ารักก็พยายามบอกว่ามันแปลว่ารักแล้วกัน มันอาจจะแปล มันอาจจะแปลว่าเบฟ อ๋อ โอ้ย คือ ไอ้ ถ้ามัน เบส แปล เหรอ อย่างอื่น ก็ช่วยมาโกหกเราหน่อยว่ามันแปลว่ารัก เออ เออ ไม่ใช่โกหกสิป้ามันคือเรื่องจริงก็แค่บอกเราว่ามันแปลว่ารักแค่นั้นแหละ เออ เราไม่รู้หรอกว่าจริงหรือปลอม เออใช่ ได้ แรงมาก อันนี้ก็ แค่ คือ นี้ เข้าใจ มะถ้างานแค่นี้มะ EP ได้ เนี้ย เนาะก็เดี๋ยวเราไปตามดูเอาติ้งกันต่อทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูด้วยกันอีกทีใน EP หน้าเนาะแต่วันนี้ ใช่ พวกเรา4 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั สวัสดี บ ครั สวัสดี บ ครั สวัสดีครับ บ ไป